สวัสดีครับผมนายบุญเลิศรู้จบนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมขอนำเสนอสัญญาณเคนแบบสากลเชิญติดตามเลยครับ you